อุปกรณ์และวัตถุดิบในการทำข้าวหมกไก่นะครับก่อนอื่นเราจะต้องแยกเป็น2ส่วนกันนะครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของข้าวหมกไก่ส่วนที่2จะเป็นส่วนของเครื่องเคียงและน้ำจิ้มนะครับอันแรกคือเป็นข้าวครับข้าวสารที่เราใช้คือข้าวหอมมะลินะครับซึ่งข้าวหอมมะลิเนี่ยที่เราจะใช้ต้องเป็นข้าวเก่าเพราะว่าข้าวเก่าจะทำให้ข้าวเรียงเม็ดสวยแล้วก็ทำให้ข้าวไม่รุ่ยเกินไปครับ2คือไก่นะครับไก่เราจะใช้เป็นน่องไก่ครับ3ผงทำข้าวหมกไก่สำเร็จรูปนะครับ4โยเกิร์ตครับโยเกิร์ตเราจะใช้ในการหมักเนื้อไก่เพื่อทำให้ไก่ของเรามีความนุ่มนะครับ5ส่วนที่เราใช้ทำน้ำจิ้มนะครับจะมีสาระแหน่6ต้นหอม7ผักชีครับและเครื่องเคียงของเราจะมีแตงกวาครับและหอมเจียวครับซึ่งหอมเจียวนี้เราได้ทอดไปแล้วนะครับโอเคครับอัตราส่วนก็มีเท่านี้นะครับเราจะมาเริ่มทำเลยครับเริ่มร้านกันเลยครับขั้นแรกเราก็จะเชียงไก่เวลาร้านใช้สารเวลาการทำอาหารแรกสุดเร็วเลยก็เชียงก่อนโอเคครับต่อไปเราเริ่มล้างนะครับแล้วก็เปิดล้างสักประมาณ2 องศาก็พอโอเคครับล้างเลยครับเราจะมาเริ่มขั้นตอนการหมักไก่กันนะครับเริ่มแรกเราจะใส่โยเกิร์ตนะครับวิธีการเลือกโยเกิร์ตให้เลือกโยเกิร์ตที่ไร้รสชาติหรือเป็นรสธรรมชาตินะครับเพื่อเวลาเราจะหมักแล้วก็นำไปย่างทอดเนี่ยทำให้ไม่มีรสชาติของกลิ่นของโยเกิร์ตนะครับแล้วก็จะเทลงไปครับแล้วก็หมักครับหมักให้ทั่วครับให้ทั่วทั้งไก่ให้ทั่วทั้งเลยหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ผงหมักไก่เป็นผงทำข้าวไก่สำเร็จรูปนะครับตอนที่ไม่มีเธอนัดอยากเจอแล้ว โบ๊ทไอ้จักรยานพวกที่จอดไว้นี่ไม่ใช่เลยบ่ ขอได้ไหมล่ะ ของตาเขามีแต่ซื้อผมขอได้เป็นหลายคันนี่ก็จอดทิ้งไว้ในโบ๊ทเป็นบริจาคเล่นบุญ ตรงนี้จะไปไม่ถึงหรอกแต่มันจะไม่ได้ยินเสียงทอดเลยมันจะไม่ได้อารมณ์เลยบอก ไม่ต้องไปเลย เราก็ทำเสียงเอาเองไงชูชา ปวด ไม่ต้องทอดให้สุกเลยเอาแค่ผิวมันเฉย แต่ข้าวหน่อย ข้าว ทานหรือยัง ๆใช่แล้ว เมื่อเคาน์เตอร์สไตล์ global offensive นี่จุดมุ่งหมายมันคือเล่นให้ได้อะไร เล่น ไม่ได้ ข้าวไปทอดเหรอ เอาไปผัดเฉยๆผัดให้มันเข้ากันโยกที่ผัด ที่ส่งไปในกลุ่ เดี๋ย ม วข้าวไหม้เล โอ้ ย เร็วๆโอ้ยโชคชา โชคชัย เด็กฟ้า โชคชิล โอ้ไปมาแล้วอยากรู้หรือเปล่า โชคเลือด โชคชูน กันโชค กันสา ศาสตราจารย์ กันโชค กัญชา กันเชียง กุนเชียง ฟรีสไตล์ อะไรเกี่ยวอะไรกับฟรีสไตล์ ผ้ากบผ้าผีเสื้อ ถ้ากันเชียง คนคิดว่าจานนี้จะตักไก่ก่อนเสร็จแล้วเราก็จะตักข้าว
แล้วจะมักง่ายหน่อยนะฮะ เสียดายกินข้าวไม่เสียดาย พอแล้วแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วน1ส่วนตัวขนม2ส่วนหน้าครับ ส่วนตัวขนมมี1แป้งข้าวเหนียว1ถ้วยตวง2หัวกะทิ1ถ้วยตวง3น้ำตาลทราย1เศษ1ส่วน2ถ้วยตวง4น้ำเปล่า4ถ้วยตวงครับ ส่วนใช้ทำหน้ามีหัวกะทิ1ส่วน2ถ้วยตวงกับถั่วลิสงครับครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ขั้นตอนการทำขนมกอแระนะครับ ขั้นตอนที่ 1นำน้ำผสมในน้ำเปล่าผสมในเทลงใส่ในถ้วยขั้นตอนที่ 2นำแป้ง1ถ้วยตวงเทลงไปเลยครับให้ข้าวเหนียวน้ำหัวกะทินะครับแล้วก็น้ำตาลเศษ1เศษ1ส่วน2ถ้วยตวงแบบนั้นนะครับ มันจะเป็นให้ไหมทายตอนปิดไฟด้วย ไปอ๋อต่อไปแล้วก็จะมาทำหน้าของขนมกันนะครับ เริ่มแรกเราก็ต้องมีกะทิครับ ใส่ถั่วไปในกะทิเลยครับ มีวิตามินซีแถมด้วยไหมล่ะ ขอด้วยนั่นแหละไปเมื่อเคี่ยวเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องพากย์เสียงก็ได้เดี๋ยวพากย์ ทำการนำตักใส่พิมพ์นะครับ อร่อยแท้ โอเคครับยังไงก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะแช่ในตู้เย็นหรือปล่อยค้างไว้ประมาณ15 นาที จนให้มันแข็งนะครับ โอเคครับเราไปลองกันเลย ว้าย น่ากิน ใช่ ใช่ กินไม่ได้ ดูป้า ข้าจะกองท่าเจ้าไม่ได้ไม่ได้ ทุกคนมีผิดพลาดไอ้สัส ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็จบโอ้ย โอ้ยโยกเวลา